กุ้งกุลาดำเป็นกุ้งทะเลที่มีขนาดประมาณ 18-25 ซนมชอบอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำลึกห่างออกจากชายฝั่งและชอบทะเลที่มีดินทรายสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วทนอยู่ในสภาพน้ำที่มีอุณหภูมิสูงและความเค็มต่ำเช่นบริเวณป่าชายเลนได้ดีและหาอาหารจำพวกแพลงก์ตอน